ต่อไปนี้คือคำตอบของหลายแนวทางป้องกันและรักษาโรคโควิด -19 ที่เขาเตือนให้งดบุฟเฟ่ต์เขาแชร์ให้กินขิงและเขาบอกให้ลองกลั้นหายใจเพื่อตรวจสภาพปอดศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์สำนักข่าวไทยอสมทตรวจสอบกับหัวหน้าสาขาวิชาโรคระบบการหายใจและวัณโรคคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลมหาวิทยาลัยมหิดลและนายกสมาคมอุระเวชแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์เรื่องแรกเขาบอกว่าช่วงนี้ควรเลี่ยงบุฟเฟ่ต์คงไม่ใช่ทั้งหมดนะน่าจะเป็นสถานที่จัดบุฟเฟ่ที่จำนวนคนเยอะๆคนจะเข้ามาปริมาณมากๆในเวลาจำกัดที่มีกลุ่มนักท่องเที่ยวที่มาเพื่อกินโดยเฉพาะแล้วก็จะรีบจากไปเร็วๆเลอะเทอะเปื้อนสุขลักษณะจะไม่ค่อยดีนะแต่ถ้าเป็นบุฟเฟ่ตามปกติบริเวณโปร่งโล่งดีเนี่ยการถ่ายทอดกรณีมีโรคติดเชื้อในระบบการหายใจโอกาสน่าจะน้อยมากเสี่ยงที่สุดคงไม่น่าใช่แต่ถ้าว่าไปแล้วก็อาจจะเสี่ยงน้อยกว่าหรืออาจจะเสี่ยงเท่ากันกับที่การถ่ายเทอากาศไม่ดีเป็นระบบปิดเป็นเวลานานๆเช่นในยานพาหนะกับคนที่มีแหล่งแพร่กระจายเชื้อโรคเขาสันนิษฐานว่าการติดเชื้อในต่างประเทศครั้งหนึ่งเกิดเพราะอาหารบุฟเฟ่ต์เท่าที่ผมทราบยังไม่มีรายงานเรื่องของการได้รับเชื้อจากการกินอาหารแล้วก็มีการปนเปื้อนของไวรัสโคโรนาเข้าไปในการสอบสวนโรคก็คงต้องหาดูว่าคนนั้นเนี่ยไม่มีโอกาสที่จะติดอย่างอื่นเลยหรือการที่ต้องจับช้อนกลางใหญ่ๆร่วมกันตรงนี้น่าจะมีความเป็นไปได้ครับละอองเสมหะละอองน้ำลายจากคนที่มีเชื้ออยู่ทั้งที่มีอาการและไม่มีอาการถ้ามันหลุดไปติดอยู่ที่ตามจานชามช้อนฝาปิดแล้วคนต่อไปจับแล้วก็ไปสัมผัสตาจมูกปากก็จะมีทางที่จะเข้าสู่ร่างกายเราได้ครับเขาแนะนำว่าถุงมืออาจจะมีบทบาทสำคัญไม่น่าจะเกิดขึ้นแล้วถ้าถึงขั้นจะต้องใส่ถุงมือไปหมูกระทะหรือร้านบุฟเฟ่อะไรเนี่ยคนก็ไม่ควรไปร้านละโดยความเห็นส่วนตัวยังได้แต่ก็คงต้องเลือกสถานที่โปร่งโล่งพอสมควรคนไม่หนาแน่นรู้จักสุขลักษณะเรื่องที่2เขาบอกไวรัสนี้ฟักตัวถึง24 วันรายงานประปรายว่าคนไข้บางรายมีประวัติสัมผัสที่นานกว่า14 วันแต่น่าจะเป็นส่วนน้อยมากๆพูดง่ายๆอาจจะเป็นไวรัสแตกแถวซึ่งก็เป็นธรรมชาติของสิ่งมีชีวิตนะเขาบอกถ้าใครติดเชื้อจะไม่แสดงอาการแต่ปอดจะเริ่มกลายเป็นพังผืดอันนี้ไม่จริงนะครับกว่าจะเกิดพังผืดในปอด1โอกาสเกิดน้อยมาก2ต้องผ่านปอดอักเสบรุนแรงจนใช้เครื่องช่วยหายใจแล้วรอดขึ้นมาได้แล้วถึงเกิดปอดเป็นพังผืดเขาบอกว่าวิธีตรวจสอบปอดคือหายใจลึกๆแล้วกลั้นหายใจ10 วินาทีขึ้นไปไม่ได้บอกว่าปอดเป็นหรือไม่เป็นพังผืดบอกได้แค่ว่าสมรรถภาพปอดเรายังใช้ได้อยู่ซึ่งมันทั้งเกี่ยวกับกล้ามเนื้อความแข็งแรงของกระบังลมเขาบอกให้ลองทำเพื่อทดสอบปอดทุกเช้าไม่แนะนำนะฮะดีที่สุดก็คือพยายามรักษาร่างกายให้เราแข็งแรงหลีกเลี่ยงหรือลดโอกาสที่เราจะไปได้รับเชื้อเข้ามาถ้าโชคไม่ดีได้รับเชื้อเข้ามาเริ่มไม่สบายจะจากเหตุอื่นหรือจากเชื้อนี้ก็รีบไปพบแพทย์เรื่องที่3เขาบอกว่าใครติดไวรัสตัวนี้จะไอแห้งๆแยกไม่ได้หรอกครับว่าเป็นหวัดแล้วไอแห้งๆมันจะเป็นจากโคโรนายังไม่สามารถสรุปได้เขาบอกว่าไวรัสนี้จะตายในอุณหภูมิ 26-27 องศา26 องศานี่ไม่น่าจะถูกละน่าจะสูงกว่าเขาบอกถ้าไข้ขึ้นให้ห่มผ้าดื่มน้ำขิงให้ร่างกายอุ่นร้อนไม่น่าจะสรุปได้แต่เป็นผลเสียไหมคงไม่เป็นผลเสียนะขิงอาจจะมีสารต่อต้านอนุมูลอิสระที่อาจจะช่วยทำให้ร่างกายเราแข็งแรงขึ้นถ้ามันสามารถแทรกเข้าไปในเซลล์ปกติของเราผมไม่เชื่อว่าทำร่างกายให้ร้อนยังไงแล้วจะฆ่าไวรัสได้ละขึ้นอยู่กับภูมิต้านทานของแต่ละคนสุดท้ายก็ย้อนกลับมาที่เรื่องพื้นฐานง่ายๆสิ่งที่สำคัญก็คือสุขลักษณะของเรากินร้อนช้อนกลางล้างมือถ้าเราไม่สบายทุกคนที่ไปพบแพทย์ไม่สบายควรจะหาหน้ากากคาดหลีกเลี่ยงการเข้าไปในที่ชุมชนระบบถ่ายเทอากาศไม่ค่อยดีซึ่งช่วยป้องกันไม่ใช่แต่ไวรัสโคโรนาอย่างเดียวช่วยป้องกันไข้หวัดใหญ่โรคติดต่อทางระบบการหายใจอื่นๆรู้ทันข่าวปลอมข้อมูลเท็จกับคลิปพิเศษที่ไม่มีบนหน้าจอทีวีกดติดตามช่อง YouTube ชัวร์ก่อนแชร์ยังมีอีกหลายเรื่องน่าสงสัยบนสังคมออนไลน์หากได้รับอะไรมาอย่าเพิ่งแชร์ต่อร่วมตรวจสอบไปด้วยกันกับชัวร์ก่อนแชร์สนับสนุนโดยกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์